สวัสดีครับวันนี้พี่หมีหลังจากลุยงานมาได้สักพักก็ลืมไปเลยว่าเดี๋ยวผมว่าจะรีวิวปั๊มลมของคาซาเมะนะฮะซึ่งเป็นปั๊มลมที่เขาบอกว่า power whisper ในที่นี้หมายถึงยังไงก็คือว่าเสียงเขาจะค่อนข้างไม่ดังสักเท่าไหร่นะฮะเพราะเขาใช้เป็นคอมเพรสเซอร์ตู้เย็นเสียงก็จะค่อนข้างเบานะฮะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเป็นบางส่วนก่อนนะครับตัวนี้ผมสั่งคัสตอมเพิ่มที่ว่าเพิ่มให้เป็นตัวพ่น2หัวนะครับสังเกตว่ามีที่ดักไอ้น้ำแล้วก็ตัวแรงดัน2ตัวเลยซึ่งจริงๆซื้อหัวมาก็ได้แต่ว่าตัวเนี้ยเมื่อเราแยกออกมาเป็นที่ดัก2ตัวเราก็สามารถปรับแรงดันได้อย่างอิสระในแอร์บัดทั้ง2ตัวนะครับหรือจะซื้อมาต่อเพิ่มอีกก็ได้นะครับเพราะว่าแรงดันลมตัวนี้มันเพียงพออยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นเกจวัดลมที่มีในถังเมื่อมันถึงระดับหนึ่งมันก็จะเริ่มทำงานนะครับตอนนี้ผมเปิดทุกอย่างไว้หมดเลยนะครับตัวนี้จะมีวาล์วปิดถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานตัวไหนเราก็สามารถปิดได้อย่างนี้นะฮะถ้าจะใช้ก็เปิดปกติไม่มีอะไรทั้ง2ตัวนะครับข้างล่างมีที่ไม่รู้มองเห็นเปล่าตัวนี้ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เทน้ำทิ้งนะครับถ้าปล่อยปุ๊บลมกระฉูดกระจายแน่นอนถ้าจะปล่อยน้ำต้องปล่อยลมเป่าลมออกไปให้หมดถังก่อนแล้วค่อยปล่อยน้ำนะครับไม่งั้นอาจจะกระจุยกระจายเต็มพื้นก็ได้นะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองกด airbrush ให้เกจมันถึงขีดที่มันจะต้องทำงานนะครับให้คอมเพรสเซอร์มันทำงานเดี๋ยวมาลองดูนะฮะด้วยที่ว่าห้องนี้มันจะไม่ใหญ่มากสังเกตว่าห้องผมไม่ใหญ่มากนะครับฉะนั้นเสียงเนี่ยผมต้องการให้มันไม่ดังมากนะฮะก็เลยอยากจะให้ลองกันดูผมจะลองปล่อยลมไปเรื่อยเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอเกจเขาถึงจุดหนึ่งเขาก็จะเริ่มทำงานนะฮะรอแป๊บหนึ่งไม่ทันใจปรับแรงดันเพิ่มสังเกตว่าเกจเริ่มร่วงลงมานะครับเดี๋ยวมันจะเริ่มทำงานละอีกสักนิดหนึ่งน่าจะถึงเลข3นะน่าจะเริ่มทำงานได้ขีดเลข3หรือ2ว่ะ รอลุ้นตัวนี้ค่อนข้างเซฟตี้พอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าอธิบายก็ค่อนข้างยาวพอสมควรนะฮะมาละผมก็หยุดพ่นนะครับให้เขาทำงานเกจเขาก็จะค่อยตีกลับขึ้นมาเดี๋ยวผมรอให้เขาทำงานจนเต็มรู้สึกจะอยู่ที่ขีดเบอร์5นะครับก็คือเวลาเที่ยงพอดีเขาก็จะหยุดทำงานถ้าเทียบกับเสียงพัดลมที่ผมดูดตัวดูดอากาศพัดลมผมดังกว่าอีก นะฮะใกล้ละใกล้ถึงเบอร์5ด้วยที่ว่าสภาพห้องนี้มันเล็กฉะนั้นเสียงที่ออกไปอาจจะดังสักนิดนึงแต่ถ้ามาอยู่ในตรงนี้เลยเนี่ยจะได้รู้ว่ามันไม่ดังเลยเวลาตัดก็ตัดปุ๊บไม่มีเสียงดังอะไรเวอร์มากมายนะครับถ้าใครสนใจก็ไปสั่งกับเท่าแก่เขาได้นะครับคาซาเมะไปลองมาใช้ดูนะครับสามารถสั่งเพิ่มหัวได้ตามที่เราต้องการนะครับโอเคถ้าสนใจก็สั่งกันเข้าทางนู้นนะผมไม่ยุ่งแล้วกัน โอเคครับสวัสดีครับ